ตอนนี้นะคะโลมาอิราวดีในทะเลสาบสงขลาก็เรียกได้ว่าเจอกับปัญหาหลายด้านนะคะทั้งเรื่องของเครื่องมือการทำประมงสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปเมื่อปี 2557ผมเคยเจอโลมาเป็นฝูงเลยเจอครับแต่ตอนนี้ก็มีแต่มันอยู่ข้างนอกก็ได้มีการขอซื้อคืนอวนปลาบึกเพราะหลังจาก47ขึ้นไปเนี่ยเหลือประมาณ3แล้ว2แล้วอันหนึ่งก็คือเราไม่พบการติดอวนอีกเลยภาษาบ้านๆนะครับก็เรียกว่าเอาลูกเสือมาเลี้ยงลูกชาวประมงมาทำงานอนุรักษ์เองดังนั้นพ่อแม่ในการลุกหรือว่ามาทำกิจกรรมที่ผิดคงไม่ได้ทำอย่างนั้น